คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปฟังสัมภาษณ์เพื่อนของเราที่อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะเราอยากรู้ว่าชีวิตที่นี่ของเพื่อนเป็นยังไงบ้างแต่ก็อยากแชร์ให้หลายๆคนได้รู้ด้วยอาจจะมีประโยชน์กับบางคนที่อยากย้ายถิ่นฐานไปอยู่ญี่ปุ่นก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ง่ายเลยค่ะกับการเป็นคุณแม่ลูกสองที่ต่างประเทศสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะคะเป็นครั้งแรกของเราเลยที่มาเที่ยวที่นี่แล้วก็เพื่อนเราแพทนะคะก็อยู่อาศัยที่นี่ด้วยมันก็อดไม่ได้ที่จะแบบทำคอนเทนต์ถามเพื่อนว่าชีวิตที่นี่เป็นยังไงบ้างเนาะจริงๆวันนี้เราไปเที่ยวกันทั้งวันแล้วแหละแต่ว่าเราเก็บคำถามไว้เพื่อที่จะไม่ถามเพื่อนว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่เจอกับแพทมานานมากตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เรียนจบม .6 ใช่ตั้งแต่จบม .6 แต่ว่าก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ห่างกันเพราะเราก็เห็นกันในโซเชียลตลอด Facebook อะไรอย่างงี้ตลอดก็เลยรู้สึกไม่ได้ห่างกันก็ติดตามเพื่อนตลอดอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีเพื่อนอีกคนนึงที่แบบสนิทกับแพทแล้วก็คุยกับแพทตลอดแล้วก็ถามแพทเป็นไงบ้างอยู่ญี่ปุ่นนู่นนี่นั่นเราก็จะรู้สาธุสุขดิบกันนะคะงั้นอยากถามแพทว่าแบบเป็นไงบ้างชีวิตโอซาก้าชีวิตที่ญี่ปุ่นเงี้ยเป็นไงบ้างจริงๆก็แบบเมื่อเทียบกับไทยเหรอหรือว่าใช่คือจริงๆถ้าเทียบกับไทยมันก็สะดวกสบายกว่าทุกอย่างในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆมันก็มีความเหงาแหละถ้าเกิดเราแบบไม่มีเพื่อนไม่มีครอบครัวก็ต้องดูด้วยถ้าสมมติเราอยู่ในสังคมการทำงานอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีความเครียดนิดนึงแต่นี่คือเป็นแม่บ้านไงก็เลยแบบว่ายังไม่ได้ทำงานก็เลยอาจจะไม่ได้รู้ถึงเครียดตรงนั้นเท่าไหร่แต่ก็ใช้ชีวิตก็สนุกดีนะแต่ว่าเข้าใจความที่แพทบอกว่าเหงาเลยนะคะเพราะว่าคือเมื่อวานแพทใจดีมากเราเพิ่งมาแลนด์ถึงญี่ปุ่นเนาะแล้วบ้านแพทอยู่อุเมดะใช่แถวนั้นอยู่แถวนั้นแล้วแพทจะนั่งจากอุเมดะนั่งรถไฟหอบลูก2 คนมารับเราที่สนามบินแต่ว่าเจอฝูงชนก่อนก็เลยแบบไม่ได้ไปก็แบบว่าอยากเทคแคร์เพื่อนแหละน่ารักมากเลยนะแล้วแพทอยู่โอซาก้าตั้งแต่แรกเลยไหมหรือว่าแบบมีการย้ายถิ่นฐานมาก่อนมาเรียนที่นี่ปีหนึ่งก็มาโอซาก้าเลยจ้าอ้าวแล้วนี่คือเหตุผลนะคะที่แพทต้องอยู่ญี่ปุ่นยาวใช่ทำงานแล้วก็ยาวเลยแต่งงานแต่ก็ดีนะพอได้เรียนได้แต่งงานแล้วก็อยู่ยาวแล้วก็แบบชีวิตก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบย้ายถิ่นฐานแล้วมันก็มีความแย่มากเหมือนเราก็ชอบญี่ปุ่นด้วยก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบต้องฝืนใจมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็โชคดีมีทั้งโอกาสแล้วก็ย้ายถิ่นฐานแล้วก็ตอนที่แบบตอนเป็นนักเรียนตอนที่มาเรียนปีหนึ่งกับตอนที่เราตอนนี้ที่เป็นพลเมืองแล้วมันต่างกันไหมจริงๆก็ไม่ต่างเท่าไหร่นะแต่ว่าตอนเป็นนักเรียนเราจะรู้สึกสนุกเพราะเรามีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เหมือนมีเป้าหมายว่าเราจะทำอะไรแต่พอตอนนี้เหมือนเราก็มาใช้ชีวิตมันก็เหมือนกับว่าเราอยู่บ้านไม่ได้รู้สึกว่าเราอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยรู้สึกว่าฉันก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แสดงว่าเรามีความรู้สึกว่าฟิตอินกับสิ่งที่เราชอบใช่ก็แฮปปี้เพราะจะมีบางคนที่แบบว่าย้ายถิ่นฐานมาแล้วแบบไกลบ้านมารู้สึกเหงารู้สึกไม่โอเคมันก็ต้องชั่งเนอะว่าระหว่างที่เราอยู่ที่ญี่ปุ่นกับอยู่ที่ไทยเราชอบแบบไหนมากกว่ากันคือจริงๆตามติดชีวิตแพทมาตลอดนะเหมือนที่แบบเราเจอกันในโซเชียลอะไรเงี้ยฟิลดาราท่านหนึ่งใช่แบบมันเห็นกันเหมือนกับบ้านสามีดูแลดีมากใช่แต่ว่าจริงๆสามีก็มีแค่แม่สามีพ่อเสียไปแล้วอะไรเงี้ยครอบครัวก็เลยแบบไม่ได้ชอบครอบครัวใหญ่มากก็เลยแบบสนิทแต่ปรับตัวยากไหมกับการที่แบบต้องมาอยู่กับบ้านเขาอะไรเงี้ยมันก็ควรที่จะปรับตัวนะคือแม่สามีเขาก็ยังจะมีชุดความคิดผู้หญิงญี่ปุ่นที่จะต้องแบบว่าทำงานบ้านทำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสามีก็คือทำงานนอกบ้านแล้วใช่ปะแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีชุดความคิดนั้นไงเราก็รู้สึกว่าสามีก็ต้องช่วยเราทำความสะอาดบ้านหรืออะไรอย่างนี้บ้างอะไรนี่ก็เหมือนกันนี่ก็เลยพยายามแบบปรับกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีนะเพราะว่านี่คิดว่าสมัยใหม่แล้วใช่คือแบบช่วยกันนะเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าใจในมุมสามีว่าเขาก็ทำงานคนเดียวแล้วเขาก็แบบเหนื่อยใช่ปะแล้วแบบพอเป็นต่างชาติที่เนี่ยแบบอยู่ยากไหมเอาจริงๆมันก็มีทั้งยากทั้งไม่ยากนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าคนญี่ปุ่นเขาก็ยังมีความเหยียดต่างชาติแต่เขาไม่ได้เหยียดแบบรุนแรงนะเขาจะใช้สายตาหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเทียบกับฝั่งยุโรปอะไรเงี้ยแล้วว่ามันก็แบบรุนแรงน้อยกว่าเหมือนเราก็ไม่ต้องสนใจในจุดๆนั้นเยอะอะไรแต่คือคนใจดีก็คือมีเยอะนะก็มีทั้งเหยียดทั้งคนใจดีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามีแต่คนเหยียดเราจนเราอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ถือแบบด้านรวมๆก็ไม่ได้ปรับตัวยากขนาดนั้นใช่ไม่ยากแต่ถ้ายิ่งรู้ภาษาญี่ปุ่นด้วยก็จะยิ่งปรับตัวง่ายกับการใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นอันนี้มาอยู่ประมาณแบบวันถือว่าวันนึงแล้วเนาะรู้สึกว่าคนญี่ปุ่นก็ใจดีเวลายิ่งเป็นที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเขาคอยเสิร์ฟคอยช่วยเหลือเขาไม่ได้แย่ไปซะหมดแต่ว่าสังคมการทำงานก็จะอีกแบบนึงแล้วตอนที่แบบมาทำงานช่วงนั้นใช้ชีวิตอยู่ยากป่ะตอนที่เป็นแบบคนทำงานนะตอนนั้นก็ยากอยู่นะเพราะว่าเขาทำงานแบบว่าจริงจังแบบว่าแบบจะมาเล่นจะอะไรอย่างนี้ไม่ได้อะไรอยู่ในกฎตลอดใช่แล้วเขาก็งานก็คืองานจริงๆอย่างเช่นเวลาแบบการทำงานอย่างเงี้ยจะมานั่งคุยกันมานั่งเล่นอะไรเงี้ย
ไม่ได้ ก็คือแบบงานอย่างเดียวไม่คุยกันเลยเงียบกริบ มีความเครียด ใช่มีความเครียดแล้วก็เราเป็นต่างชาติด้วยอะภาษาอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบได้100%ใช่ไหมบางทีเขาพูดอะไรมาแล้วเรามีอะไรที่เราไม่เข้าใจอย่างเงี้ยมันกดดันเราอะแบบทำไมฉันทำไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดีที่แบบว่าพอเราปรับตัวแล้วมันก็จะดีขึ้นเอง ใช่ใช่ แล้วก็อย่างน้องยุน อย่างน้องยุนนะน้องซึมุกิเนี่ยไม่เคยเจอเลยเพิ่งมาเจอครั้งแรกน้องน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ตอนที่แพทไปคลอดน้องที่ไทยอ่ะแล้วเพื่อนๆไปเยี่ยมอะไรเงี้ยนี่ก็ไม่ได้ไป ไม่เป็นไร เพราะว่าแบบยุ่งเหมือนกันตอนนั้นอะ ใช่ ถ้ากลับอีกทีน่าจะแบบได้เจอกันแล้ว อยากรู้ว่าแบบอยากให้น้องไปใช้ชีวิตที่ไทยไหมหรืออยากให้อยู่ที่นี่ยาว อนาคตก็ยังไงก็ได้นะถ้าเขาชอบ ๆอ๋ออยู่ที่เขาโอ้เปิดกว้างหมดเลยใช่ไหม ใช่ แต่ว่าตอนเป็นเด็กอะอยู่ญี่ปุ่นมันก็สวัสดิการอะไรเงี้ยมันก็ดีกว่าอย่างเช่นแบบเรียนฟรีมันก็ใช้ชีวิตง่ายกว่ารู้สึก โอ้ยเหนื่อยไหมเนี่ย เหนื่อยเลยแล้วสิ วันนี้หลับสบาย วัน แน่ นี้เราสบายแน่ เหนื่อยแล้ว แล้วอย่างน้องคือแล้วแต่แล้วอย่างตัวแพทย์แพลนไว้ยังไงบ้าง ตอนนี้เหรอจริงๆก็อยากอยู่ญี่ปุ่นไปจนแก่อะไรอย่างเงี้ยมันมีครอบครัวที่นี่ไงก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าอยากกลับไปอยู่ไทยตอนนี้นะตอนนี้ แต่ว่าจากที่แบบว่ากลับไปตอนที่ไปคลอดน้องคนเนี้ยก็รู้สึกว่าเราก็อยู่ได้นี่นะมันก็ไม่ได้แย่แหละยกเว้นแบบเรื่องรถติดอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบว่าหัวร้อนนิดนึงแต่ว่าโดยรวมคือกรุงเทพมันก็แบบสะดวกสบายหมดแล้วแบบรถไฟอะไรเงี้ยก็เพิ่มขึ้นก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยู่ยาก แล้วก็แบบอย่างถ้าสมมติน้องอ่ะต้องไปโรงเรียนคือเด็กญี่ปุ่นต้องเดินไปโรงเรียนเองปะ ใช่นะ แต่ว่าเหมือนตอนที่ยังเด็กอยู่อะพวกอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่ก็จะให้เรียนแถวบ้านนั่นแหละแล้วถ้าเราไม่ได้ทำงานเราก็แบบไปรับลูกปั่นจักรยานไปรับลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าในกรณีที่เราทำงานแล้วก็เดินกลับบ้านเองอะไรเงี้ยถ้าโรงเรียนอยู่ใกล้บ้านอะนะ มันก็มีความปลอดภัยสูง ก็ปลอดภัยนะ แล้วคือการที่เขาจะไปโรงเรียนเองเนี่ยความหมายคือเราต้องสอนเขาตั้งแต่วันแรกๆปะหรือว่าแบบ น่าจะนะส่วนใหญ่ก็ให้ไปเดินแต่เอาจริงๆอะคนไปนพ่อไปนแม่ก็มีความ ห่วง กังวลปะแรกๆก็คิดว่าน่าจะแบบว่าแอบตามๆไปก่อนเลย ใช่เพราะว่าแบบอย่างเราเรียนโรงเรียนไทยแกป่ะเรามันไม่คุ้น ใช่แต่เราก็ต้องอาจจะไปแบบเซอร์เวย์ก่อนว่าแถวนั้นมันเปลี่ยวหรือเปล่าทางเดินไปโรงเรียนมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ตื่นเต้น แต่ว่ามันก็จะมีพวกที่เหมือนเป็นเหมือนยังไงอะถ้าเกิดมีเหตุอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเราดึงมันก็จะส่งเสียงอะ อ๋อ ใช่ก็มีนะบุหรี่ไม่ต้องสกปรก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่นี่สูบบุหรี่จัดไหม จัดนะ แต่ว่าเขามีห้องให้สูบบุหรี่อะไรอย่างงี้ไงก็เลยแบบไม่ค่อยเห็นตามทางเดินแต่มันก็มีคนสูบแหละตามทางดูได้จากตรงนี้ที่คนบุหรี่เยอะมาก ถูกแต่ว่าเขามีระเบียบนะอย่างครั้งที่แล้วเขาไปจีนมาดูทุกที่ จริงเหรอ ที่นี่ดูแบบมีระเบียบกว่า ใช่ จีน ใช่ที่นี่ถ้าแบบว่าดูดอาจจะโดนมองแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยคนญี่ปุ่นก็มองแรงอยู่นะ แล้วก็แบบอยู่ที่เนี่ยชอบความอะไรที่เป็นญี่ปุ่นบ้างแบบว่าแบบแฮปปี้ทูบีเฮียรู้สึกดีมาก อย่างแรกเลยคือความมีระเบียบ เหมือนเขาจะถูกสอนให้แบบว่าคิดถึงคนอื่นนะแบบไม่ไปรบกวนคนอื่น ห้ามรบกวนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยห้ามทำให้คนอื่นเดือดร้อน ซึ่งมันดีกับเราที่เราใช้ชีวิตก็จะไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายกับเราไงแล้วก็เวลาเราต่อแถวอะไรเงี้ยก็จะแบบไม่มีใครมาแซงเข้าใจไหมไม่มีใครมาแซงคิวมันก็จะแบบลดการหัวเสียไปได้เยอะอ่ะแล้วว่าความมีระเบียบเนี่ยแหละที่แบบว่าเอาแบบ ๆ ชอบ ชอบแต่ละอีกในแง่หนึ่งคือเราก็ต้องพยายามทำตัวให้มีระเบียบด้วยอะมันก็จะเหนื่อยเราตรงนี้นิดนึงอย่างเช่นเรามีลูกอย่างเงี้ยเราก็ต้องลูกอย่าร้องไห้อย่าแบบว่าวิ่งเล่นให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบสิ่งนี้รู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดที่มาอยู่ที่นี่ ชอบความมีระเบียบ จริงมีระเบียบจริง จริง แล้วก็อยากถามมุมมองเรื่องการแบบพูดจาของคนญี่ปุ่นคือเนี่ยได้ยินมาแบบเขาเป็นคนที่ไม่ชอบพูดไม่ชอบด่าตรง ใช่ ๆคนชอบแบบพูดอ้อมๆให้เรารู้สึก ใช่ เคยเจอกับตัวไหม จริงๆอะก็เคยเจอนะเล่าดีไหมคือตอนที่เคยแบบไปทำงานอะเขาให้เราไปทดลองงาน2 อาทิตย์แล้วทีเนี้ยเหมือนเราก็ไปเจอเพื่อนร่วมงานใช่ไหมเป็นคนญี่ปุ่นนั่นแหละในออฟฟิศเราแบบตอนที่กินข้าวอะเราก็ไปนั่งกับเขาแล้วคือเขาอะก็เหมือนพูดว่าคือมีคนไทยที่มาทำเหมือนกัน2 คนใช่ไหมคือเหมือนเขาแบบพูดภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยไม่ได้คนญี่ปุ่นคนนั้นก็บอกว่าเนี่ย2 คนนั้นเป็นคนไทยนะไปนั่งกับเขาสิแล้วคือตอนแรกเราก็แบบไม่ได้คิดอะไรใช่ป่ะวันแรกที่เราไปทำงานเลยนะเราก็บอกไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวนั่งตรงนี้แล้วเขาก็ชวนเราคุยแบบบ้านอยู่ไหนอะไรยังไงสักพักหนึ่งเขาก็พูดอยู่แล้วว่าเนี่ยลองไปนั่งเดินสิกับคนไทย2 คนนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยจนสักพักหนึ่งพูดประมาณ2-3 ครั้งอะจนเราเริ่มแบบทำไมชอบไล่เราไปนั่งตรงนั้นแล้วทีเนี้ยก็เลยเพิ่งมานั่งคิดได้ว่าจริงๆมันก็คือการเหยียดอย่างหนึ่งคือเขาไม่อยากนั่งกับเราไงเขาก็เลยแบบเหมือนพูดอ้อมๆว่าแบบไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ว่าจะเป็นการด่าอะไรเขาก็จะพูดอ้อมๆแบบเหมือนเราต้องคิดแต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่ช่างแม่ง คนไทยเราแบบว่าถ้าจะว่าก็คือว่าตรงๆหรือถ้าไม่ว่าก็แบบ
ไม่ใช่คุณอ้อมแบบนี้ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปอะไรอย่างเงี้ยถึงจะอยู่อย่างแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอีกเรื่องนึงเหมือนกับเห็นใน YouTube เห็นในเน็ตอะไรเงี้ยเขาบอกว่าคนโอซาก้าถ้าสมมติทำมือยิงเงี้ยปั้งจะล้มทุกคนปะ อันเนี้ยเคยเห็นนะแต่ว่าไม่เคยลอง จริงเหรอ ไม่รู้ ไม่กล้าลองเหมือนกัน ลองไหมสักคนหนึง ไม่เอาไม่กล้ากลัวเขาว่า ไม่รู้แต่เคยเห็นใน TikTok อยู่เหมือนกั แบบที่ทำอย่างนี้ อันเนี้ยตลกแล้วก็เล่าเรื่องซื้อบ้านหน่อยตอนนี้ซื้อบ้านแล้ว ใช่ซื้อบ้านพร้อมกับหนี้สิน คือตอนนี้กำลังจะ move ปะ move มาแล้ว move แล้ว 3 วันได้ 3 วัน ห แล้ มายว ถึงว่าอยู่บ้านใหม่แล้ว ใช่อยู่บ้านใหม่แล้วตอนนี้ แล้วความแตกต่างระหว่างอพาร์ตเมนต์กับบ้านอะเป็นยังไงบ้าง จริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องความใหญ่ก็บ้านมันก็ใหญ่กว่าแล้วมันก็เป็นส่วนตัวกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเรื่องความปลอดภัยจริงๆมันรู้สึกว่าอพาร์ตเมนต์มันปลอดภัยกว่า อ๋อเหรอ คือบ้านมันเป็นแบบว่าไม่มีรั้วด้วยใช่ไหมบ้านญี่ปุ่นอะเหมือนใครจะเข้ามาเลยก็ได้ทางประตูอะไรอย่างเงี้ยอพาร์ตเมนต์มันก็ยังจะมีข้างล่างที่แบบต้องมีคีย์การ์ดหรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่องความปลอดภัยเฉยๆแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่รู้สึกแตกต่างอะไรมากมายยกเว้นสเปซอะเนาะจริงๆอพาร์ตเมนต์ก็มีสเปซพื้นที่ใหญ่ๆแต่แพงอะก็ซื้อไม่ไหวอะไรเงี้ยแล้วก็ญี่ปุ่นอะอพาร์ตเมนต์ก็จะแพงกว่าบ้านราคาขึ้นไปแต่บ้านจะราคาแบบตกลงคนส่วนใหญ่ก็คืออยู่อพาร์ตเมนต์ แล้วถ้าอยู่แบบอย่างอยู่บ้านเนี้ยถ้าสมมติเรามีรถจำเป็นต้องมีสเปซจอดรถปะ ใช่ถ้าไม่มีก็ซื้อรถไม่ได้ อู้ แต่คือถ้าซื้อบ้านส่วนใหญ่ก็มีที่จอด1 คัน 2 คันอะไรอย่างเงี้ยที่จอดภายในบ้าน เอ็นดูหนูเบื่อแล้วเหรอคะ หนูจะทำอะไรคะ อ๋อเบื่อแล้วก็เลยปล่อยใช่ไหมคะ น่ารักมาก แล้วก็คำถามสุดท้ายแบบอยากรู้เรื่องอากาศของประเทศญี่ปุ่นเนี้ยคือพวกใต้ฝุ่นพายุน้ำท่วมอะไรเงี้ยที่ญี่ปุ่นมันมีแบบเหตุการณ์ มีนะน้ำท่วมอะไรก็ยังมีนะ แต่ว่าก็จะเป็นแบบว่าต่างจังหวัดคือโอซาก้านี้มันในเมืองมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ส่วนใต้ฝุ่นมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นอ่ะก็อาจจะแบบว่าฝนอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ลมพัดอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดน้ำท่วมหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าระบบจัดการเขาก็ดีด้วยแหละใต้ดินมันก็มีอุโมงค์ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยไว้เก็บน้ำ และหลังจากนี้คลิปของเราก็เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคค่ะ แบตไม่หมด เสียงที่ได้ยินก็จะฟังไม่ชัดเลย ช่วงท้ายนี้นะคะ แพทจะพูดถึงเรื่องการที่เลือกออกมาเป็นแม่บ้าน และก็ต้องออกจากงานเพื่อเลี้ยงลูกเอง ขออภัยกับเสียงที่ไม่ค่อยสมูทด้วยนะคะ คือสำหรับญี่ปุ่นอ่ะคนเขาก็ยังอยากจะแบบเป็นแม่บ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนสามีทำงานนอกบ้านแล้วภรรยาก็อยู่ดูแลลูกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าการที่เราอ่ะเป็นแม่บ้านเพราะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยการจ้างผู้เลี้ยงอะไรก็แพงใช่ไหมก็ไม่มีคนดูด้วยคนญี่ปุ่นเขาก็จะไม่นิยมให้ปู่ย่าตายายดูให้อะไรคือเขาไม่ได้แบบเอาไปฝากกับปู่ย่าตายายเนี่ยมาเราต้องดูเองแบบเป็นลูกของเราใช่ไหมเราก็ต้องแบบรับผิดชอบเองเราก็ต้องเลี้ยงเองใช่จริงๆถ้าเกิดภรรยาอยากทำงานก็ทำได้นะแล้วเราก็เอาลูกไปแบบว่าที่เนอร์เซอรี่ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้ทำงานเราจะเอาเข้าเนอร์เซอรี่ไม่ได้คือ2 คนภรรยากับสามีต้องทำงานลูกจะแบบเอาเข้าเนอร์เซอรี่ได้กฎเหรอใช่แล้วเขาจะตรวจสอบยังไงก็เอาภรรยามีงานทำแล้วหาหลักฐานว่าแบบมีบริษัทรับรองเท่าที่รู้มานะอันนี้คือเราไม่ได้ทำงานแล้วก็เอาเข้าเนอร์เซอรี่ไม่ได้แล้วก็ต้องดูเอง รู้สึกวันนี้เรามาเจอกันรู้สึกว่าแฮปปี้มากเพราะว่าแพทดูแลดีมากไม่ได้เจอแพทมานานมาก ดีใจมีเพื่อนมาใช่แล้วก็รู้สึกแบบว่าไม่ได้คุยภาษาไทยแบบนี้นานมาก จริงเหรอ เพื่อนมาก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ยินดีกับทั้งน้องๆแล้วก็บ้านด้วยนะ เหนื่อยมากค่ะการเป็นแม่ ขอให้แบบว่าน้องๆเลี้ยงง่ายแล้วก็หลังจากนี้ทุกอย่างดีขึ้นไปหมดเลย ขอบคุณค่ะแล้วก็ขอชอบก็เมื่อไหร่จะมีน้อง เลี้ยงเพื่อนก่อนเนาะเลี้ยงเพื่อนก่อนเนาะค่ะ ได้พี่นาบ๊ายบายกล้องเลยบ๊ายบา บ๊าย ยบาย